ช่วง1 เดือนที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่าง2มหาอำนาจแห่งเอเชียคือญี่ปุ่นและจีนลดต่ำลงถึงขีดสุดไม่ใช่แค่ร้อนเย็นสลับกันอีกต่อไปแต่ถึงขั้นเดือดพล่านสาเหตุคืออะไรแน่นอนว่าประเด็นที่อ่อนไหวที่สุดไต้หวันเรารู้กันดีว่าจีนยืนยันว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของตนแต่เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับญี่ปุ่นทำไมอยู่ๆโตเกียวถึงกล้าเข้ามาเกี่ยวข้องจนทำให้ปักกิ่งโกรธจัดและถึงขั้นนำเรื่องนี้ขึ้นสู่สหประชาชาติและที่สำคัญที่สุดหากความตึงเครียดนี้ยังคงยืดเยื้อผลกระทบต่อภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจะรุนแรงแค่ไหนต่อไปนี้เรามาดูสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ญี่ปุ่นจีนร้อนระอุขึ้นและผลกระทบที่เราควรจับตาให้ใกล้ชิดความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศร้อนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วนับตั้งแต่นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นคนใหม่ซานายทาเคอิชิออกแถลงการที่กระทบกระเทือนจีนจนปักกิ่งต้องนำเรื่องนี้ไปยังสำนักงานใหญ่สหประชาชาติเพื่อเข้าใจสถานการณ์เราต้องย้อนหลังเล็กน้อยตามรายงานของรอยเตอร์สญี่ปุ่นที่ผ่านมาใช้ความระมัดระวังอย่างมากพวกเขาสนับสนุนนโยบายจีนเดียวหรือ One China Policy ซึ่งหมายความว่าโตเกียวไม่ได้รับรองไต้หวันว่าเป็นประเทศเอกราชญี่ปุ่นหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะรู้ดีว่าประเด็นไต้หวันคือเส้นแดงที่อ่อนไหวอย่างยิ่งสำหรับจีนแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อซานายทาเคอิชิเข้ารับตำแหน่งปลายเดือนตุลาคม 2025 เพียง2 สัปดาห์หลังสาบานตนเขากลับกล่าวถ้อยแถลงที่สั่นสะเทือนโลกตามรายงานของ Asia Times ในรัฐสภาเขากล่าวว่าหากจีนโจมตีไต้หวันนั่นคือสถานการณ์ที่คุกคามการดำรงอยู่ของญี่ปุ่นดังนั้นญี่ปุ่นจะดำเนินการและส่งกองกำลังทหารของตนในฐานะการป้องกันตนเองร่วมกันลองนึกภาพดูญี่ปุ่นที่ยอมรับมานานว่าไต้หวันเป็นของจีนบัดนี้กลับขู่จะส่งกองทัพหากจีนโจมตีดินแดนของตนเองสิ่งนี้ทำให้เกิดการคาดการณ์ทันทีว่าหากญี่ปุ่นลงมือสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญก็มีแนวโน้มจะถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องจีนย่อมเดือดร้อนอย่างมากพวกเขารู้สึกว่าญี่ปุ่นมีสิทธิ์อะไรจะมายุ่งกับกิจการภายในของเราตามรายงานของ The Diplomat ญี่ปุ่นได้เลือกข้างแล้วและนั่นทำให้จีนต้องเดินหน้าใช้มาตรการที่รุนแรงยิ่งขึ้นอีกจีนตอบโต้รุนแรงตามรายงานของอัลจาซีราเนื่องจากถ้อยคำนี้เป็นคำแถลงอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นจีนจึงไม่ยอมอ่อนข้อพวกเขาเรียกเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นเข้าชี้แจงทันทียิ่งไปกว่านั้นจีนกล่าวหาญี่ปุ่นว่าละเมิดเจตนารมณ์ของเอกสารทางการเมืองทวิภาคีทั้ง4ฉบับซึ่งเป็นหัวใจของข้อตกลงสันติภาพระหว่างทั้ง2ประเทศและในที่สุดจีนนำเรื่องนี้ขึ้นสู่สหประชาชาติผ่านจดหมายเป็นทางการพวกเขาย้ำว่าการแทรกแซงทางการทหารของญี่ปุ่นจะถือเป็นการรุกรานและเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศจีนต้องการให้เรื่องนี้ถูกบันทึกเป็นคำเตือนอย่างเป็นทางการนอกจากความตึงเครียดทางการเมืองแล้วจีนยังออกแรงกดดันทางเอกเทศซึ่งเป็นส่วนที่ส่งผลชัดเจนที่สุดคือผลกระทบทางเศรษฐกิจตามรายงานของเลอมองจีนจำกัดการนำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นโดยเฉพาะสินค้าเกษตรเช่นอาหารทะเลเนื้อสัตว์และผลไม้ตลาดจีนมีขนาดใหญ่มหาศาลเฉพาะการจำกัดนำเข้าอาหารทะเลในปี 2024 ก็ทำให้ญี่ปุ่นสูญเสียรายได้ถึง$174 ล้านสหรัฐต่อปีแล้ว2. ผลกระทบทางสังคมและการท่องเที่ยวจีนยกเลิกคอนเสิร์ตศิลปินญี่ปุ่นหลายงานและที่รุนแรงยิ่งกว่านั้นรัฐบาลจีนแนะนำประชาชนให้หลีกเลี่ยงการท่องเที่ยวญี่ปุ่นพร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้ประชาชนยกเลิกหรือเปลี่ยนกำหนดการบินได้ฟรีและมาตรการนี้ได้ผล 30% ของการเดินทางจากจีนไปญี่ปุ่นในช่วงปลายปี 2025 ถูกยกเลิกยกตัวอย่างเช่นเมืองคามากุระสถานที่ยอดนิยมเพราะอนิเมะสแลมดังก์กลับเงียบเหงานักท่องเที่ยวชาวจีนที่เคยล้นหลามแทบไม่มีให้เห็นแล้วตามรายงานของไทม์การหายไปของนักท่องเที่ยวชาวจีนเพียง1 เดือนอาจส่งผลเสียหายต่อกระทบทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นสูงถึง $1.2 ล้านสหรัฐนี่จีนมีเป้าหมายชัดเจนต้องการให้สถานการณ์กลับสู่สภาพเดิมพวกเขาต้องการให้ญี่ปุ่นกลับไปนิ่งเฉยไม่ยุ่งเกี่ยวกับไต้หวันและถอนรวมถึงชี้แจงคำขู่ทางทหารของตน
แล้วประชาชนญี่ปุ่นมีปฏิกิริยาอย่างไรหลายคนกลับรู้สึกเสียดายต่อท่าทีของนายกทาเคอิชิพวกเขากังวลเพราะมองว่ากองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นไม่อาจเทียบจีนได้หากไม่มีสหรัฐคอยหนุนหลังแต่ทาเคอิชิไม่หวั่นไหววันที่ 25 พฤศจิกายน 2025 ญี่ปุ่นได้นำระบบขีปนาวุธเข้าสู่สถานะพร้อมปฏิบัติการใกล้ไต้หวันซึ่งแน่นอนว่ายิ่งทำให้จีนเดือดพล่านมากขึ้นผลกระทบต่อภูมิภาคตามรายงานของ Washington Post หากความตึงเครียดนี้ไม่ลดลงผู้รับผลกระทบจะไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นแต่ทั่วทั้งเอเชียแปซิฟิกจะถูกคุกคามเสถียรภาพและเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นหากญี่ปุ่นสั่นคลอนห่วงโซ่อุปทานและเศรษฐกิจของภูมิภาคย่อมสั่นสะเทือนตามไปด้วยตอนนี้คำถามคือนายกทาเคอิชิจะอ่อนลงหรือไม่หรือจีนจะมองเขาเป็นผู้นำสายปะทะซึ่งหมายความว่าความกดดันจะยิ่งทวีคูณจนถึงขณะวิดีโอนี้ถูกจัดทำขึ้นญี่ปุ่นยังไม่ได้แสดงท่าทีอย่างเป็นทางการต่อการประท้วงของจีนน่าสนใจว่าท่ามกลางสถานการณ์ทั้งหมดนี้ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้โทรหาสีจิ้นผิงและในวันเดียวกันก็โทรหาทาเคอิชิแม้จะอ้างว่าพูดคุยกันเรื่องเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ก็ชี้ชัดว่าสหรัฐยังคงเป็นตัวแปรสำคัญในการคลี่คลายความตึงเครียดครั้งนี้แล้วคุณคิดอย่างไรความขัดแย้งระหว่างจีนญี่ปุ่นครั้งนี้จะร้อนแรงยิ่งขึ้นจนมีความเสี่ยงถึงขั้นเกิดสงครามหรือไม่หรือการทูตโดยเฉพาะจากสหรัฐจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้ในเร็ววันแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยอย่าลืมกดไลค์หากข้อมูลนี้เป็นประโยชน์กดติดตามเพื่อรับการวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ครั้งต่อไปและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย